ถ้าคุณกำลังรู้สึกหนักเหนื่อยและไม่รู้ว่าจะวางความคิดในหัวลงตรงไหนคลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักวิธีจัดการกับความกังวลแบบลึกและจริงผ่านแนวคิดของเดล คาร์เนกีคุณจะได้เห็นว่าความสงบในใจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันฝึกได้และบางครั้งสิ่งที่คุณต้องการอาจไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่คือการเปลี่ยนวิธีมองมันขอเพียงคุณเปิดใจคลิปนี้อาจเปลี่ยนทั้งวิธีคิดและชีวิตของคุณไปเลยก็ได้คุณเคยรู้สึกไหมว่าความคิดในหัวทำให้เราหนักมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเดล คาร์เนกีคือคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งและในคลิปนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้วิธีหยุดความกังวลและเริ่มมีชีวิตอย่างแท้จริงคุณจะได้เครื่องมือที่ใช้ได้จริงเพื่อเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนใจและเปลี่ยนชีวิตถ้าคุณพร้อมจะวางความคิดที่ถ่วงไว้คลิปนี้คือของขวัญสำหรับคุณเวลาชีวิตเราเต็มไปด้วยความกังวลมันไม่ต่างอะไรกับการเดินถือของหนักๆไว้ในมือทั้งสองข้างแล้วก็พยายามใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเราอาจจะยังยิ้มได้บ้างพูดคุยกับใครได้บ้างแต่ภายในเรากำลังเกรงแน่นเหนื่อยล้าและไม่รู้ว่าจะวางของชิ้นนั้นลงตรงไหนดีความกังวลไม่ได้มาเป็นระเบิดเสมอไปบางทีมันมาเงียบๆในรูปของความคิดวนซ้ำความรู้สึกไม่แน่ใจความหวั่นไหวเล็กๆที่ค่อยๆสะสมแล้วแปลเปลี่ยนเป็นความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวเดล คาร์เนกีจึงไม่บอกให้เราละทิ้งความกลัวหรือหลอกตัวเองว่าโลกไม่มีปัญหาแต่เขาแนะนำว่าถ้าเราอยากมีความสงบในใจเราต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติเรียนรู้ที่จะตอบสนองอย่างฉลาดแทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์และทั้งหมดนั้นเริ่มจากการมองโลกในแบบที่ไม่บิดเบือนไม่ตกใจและไม่ตีความทุกอย่างเป็นภัยบางคนคิดว่าการคิดบวกคือการเพิกเฉยแต่ไม่ใช่เลยคิดบวกคือการยืนอยู่กับความจริงแล้วเลือกมองมันในแง่ที่พาเราก้าวต่อไปได้มากที่สุดเมื่อเราเจอปัญหาอย่าพยายามวิ่งหนีแต่จงมองมันตรงๆแล้วถามตัวเองว่าเรากลัวอะไรที่สุดและถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงเรารับมือมันได้ยังไงคำถามนี้ไม่ได้แค่ให้คำตอบแต่ยังเปิดพื้นที่ให้ใจเราได้หายใจได้คลายความตึงได้รู้ว่าเรายังมีพลังบางอย่างอยู่กับตัวอีกหนึ่งสิ่งที่คาร์เนกีย้ำอยู่บ่อยๆคืออย่าปล่อยให้หัวใจของเราว่างเปล่าเกินไปคนเรามักจะกังวลมากที่สุดในเวลาที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเวลาว่างทำให้เสียงในหัวดังขึ้นทุกทีดังนั้นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้คือทำสิ่งเล็กๆที่เราควบคุมได้ในแต่ละวันไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แค่ลุกจากเตียงเก็บผ้าห่มกินข้าวให้ครบและกลับมาทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกการกระทำเล็กๆเหล่านี้ค่อยๆก่อร่างเป็นเส้นทางใหม่ให้จิตใจเราเดินออกจากความมืดโดยไม่รู้ตัวและในวันที่หัวใจเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าคำถามที่พาเราออกจากความทุกข์อาจไม่ใช่คำถามที่ซับซ้อนแต่อาจเป็นคำถามง่ายๆอย่างเช่นวันนี้เรายังหายใจอยู่ใช่ไหมวันนี้ยังมีอาหารให้กินไหมยังมีใครสักคนให้เราส่งข้อความหาไหมถ้าใช่แปลว่าเรายังมีบางอย่างในชีวิตที่มีความหมายและนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งแบบเงียบๆที่ไม่มีใครเห็นแต่จะค่อยๆผลักเราไปข้างหน้าการให้อภัยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คาร์เนกีพูดถึงไว้อย่างลึกซึ้งเพราะหลายครั้งที่เราไม่สามารถหยุดความกังวลได้ไม่ใช่เพราะอนาคตแต่มาจากอดีตที่ยังฝังใจเราอยู่การปล่อยให้ใครบางคนที่เคยทำร้ายเรายังคงวนเวียนในใจเราทุกคืนทุกวันเท่ากับเรายอมให้เขาทำร้ายเราซ้ำๆโดยที่เขาไม่ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำคำว่าให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมรับสิ่งที่เขาทำแต่คือการตัดโซ่ที่มัดตัวเรากับอดีตไว้แล้วปล่อยให้เราก้าวต่อไปได้อย่างอิสระเขายังบอกด้วยว่าอย่าคาดหวังให้ใครมาเข้าใจเราเสมออย่าคาดหวังคำขอบคุณจากทุกการกระทำเพราะถ้าเราวัดคุณค่าของตัวเองจากการตอบสนองของคนอื่นเราจะกลายเป็นคนที่ขาดความสุขอย่างถาวร
จงให้ในสิ่งที่เราอยากให้ เพราะมันคือธรรมชาติของเรา ไม่ใช่เพราะเราหวังผลตอบแทน และในวันที่เราเหนื่อย หรือรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นความดีของเรา ก็อย่าลืมเห็นตัวเองเป็นคนแรก คาร์เนกี้ยังสอนให้เรารู้จักขอบเขตของความคิดตัวเอง เพราะบางความกังวลก็คือความคิดที่เกินจริง เป็นความคาดการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น และมักจะไม่เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ ดังนั้นทุกครั้งที่ความคิดเหล่านั้นแวะเวียนมา ให้เราถามตัวเองว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ภาพหลอนของจินตนาการที่กลัวจนเกินไป อีกบทสำคัญที่ทำให้หนังสือเล่มนี้กลายเป็นมากกว่าแค่คู่มือ คือการชี้ให้เห็นถึงพลังของการเลือกว่าจะคิดแบบไหน มองแบบไหน ตอบสนองอย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วตัวเราเองต่างหากที่เลือกได้ว่าจะใช้ความคิดแบบไหนเป็นเครื่องมือดำเนินชีวิต จะให้ความกลัวนำทาง หรือจะให้ความมั่นคงภายในใจเป็นผู้ถือหางเสือ การที่เราจะเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ต้องรอให้สถานการณ์รอบตัวเปลี่ยน บางครั้งแค่เปลี่ยนมุมที่เรามองโลก โลกทั้งใบก็เปลี่ยนตามแล้ว สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ